ก็ช่วงก่อนนะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่าระหว่างไฟถนนโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับกับโคมไฟฝัดไลท์โซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผมมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็ข้อบ่งชี้ในการใช้ระหว่าง2ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาแสดงจุดต่างๆนะครับผมที่เราควรจะคำนึงถึงตอนที่เราเลือกโซลาร์เซลล์ทั้ง2แบบนี้นะครับแล้วผมก็จะมาแสดงวิธีการติดตั้งทั้ง2ตัวนี้นะครับขึ้นไปบนเสาเดียวกันแล้วก็จะแสดงให้ดูเลยแบบชัดๆนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงเพื่อนๆก็จะได้เลือกไปใช้ได้ถูกนะครับผมจากช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้โคมไฟฝัดไลท์มาก่อนนะครับอันนี้เป็นของโมดิจาก XML Solar นะครับผมตรงนี้เป็นรุ่น200วัตต์ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับแล้วผมก็เพิ่งได้โคมไฟถนนมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เป็นโคมไฟถนนรุ่นระดับกลางๆนะครับผมยี่ห้อโมดิของ XML Solar เหมือนกันนะครับผมอันนี้150วัตต์ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับขาต่อแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับสำหรับโคมไฟฝัดไลท์200วัตต์ตัวนี้นะครับผมได้มา 1,799 บาทสำหรับโคมไฟถนนตัวนี้ 1,890 บาทนะครับผมก็จะเห็นว่าราคามันพอๆกันนะครับไฟถนนก็จะแพงกว่าประมาณ101คราวนี้มันแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคกันก่อนอย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราดูเผินๆตามสเปคที่ผมสรุปให้ในตารางนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าตัวสปอตไลท์200วัตต์ก็จะมีสเปคที่สูงกว่าตัวโคมไฟถนน150วัตต์แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมใช้ไฟโซลาร์เซลล์ทั้ง2ชนิดที่ผ่านมานะครับผมทั้ง2ตัวจะมีข้อบ่งใช้ที่ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสรุปในขั้นตอนต่อไปที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือว่าโคมสปอตไลท์แบบนี้ตัวโคมกับแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่แยกกันได้นะครับโดยที่ปกติเขาก็จะให้สายมายาวประมาณ2เมตรนะครับผมซึ่งการที่แผงโซลาร์เซลล์กับโคมไฟสามารถติดตั้งแยกกันได้นะครับก็จะทำให้เกิดการติดตั้งที่ยืดหยุ่นกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นเราสามารถที่จะเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปวางบนหลังคาแล้วก็ลากสายมาติดโคมไฟสปอตไลท์ใต้หลังคาได้นะครับผมหรือว่าเราสามารถที่จะติดกับผนังให้แผงโซลาร์เซลล์บังแดดให้โคมไฟแบบนี้ก็ได้นะครับด้วยการที่ชุดติดตั้งมันมีแค่ขาเหลี่ยมแบบนี้นะครับทำให้การติดตั้งขึ้นไปบนเสาไม่ว่าจะเป็นเสากลมหรือว่าเสาเหลี่ยมนะครับสามารถทำได้ค่อนข้างยากนิดนึงซึ่งจากคลิปที่แล้วมาผมก็ต้องประยุกต์เอาเหล็กฉากรูแล้วก็ยูโบมาติดตั้งขึ้นไปบนเสานะครับมันถึงจะติดตั้งเข้าไปได้นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูของชุดไฟถนนนะครับสำหรับชุดติดตั้งที่ให้มาด้วยนี้ก็จะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะหันแผงโซลาร์เซลล์ได้ค่อนข้างอิสระนะครับเราไปติดตั้งตรงไหนเนี่ยเราสามารถที่จะหันแผงโซลาร์เซลล์ไปตามทิศทางของแสงอาทิตย์ที่จะส่องเข้ามาได้นะครับแล้วเขาก็จะมีชุดล็อกองศาของแผงโซลาร์เซลล์มาให้นะครับตรงนี้เราอาจจะเซตให้มันเอียงมาด้านหน้าแบบนี้หรือว่าเราจะล็อกให้มันเอียงมาด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วตรงขานี่นะครับเราก็สามารถที่จะยึดกับผนังได้โดยที่ในชุดเขาก็จะมีพุกเหล็กมาให้ด้วยนะครับแล้วจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของชุดติดตั้งนี้นะครับก็คือว่าเขาสามารถที่จะเอาไปเกาะกับเสาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องประยุกต์ใช้อะไรมาต่อเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับโคมสปอตไลท์นะครับโคมไฟถนนนี่จะยึดกับเสาได้ง่ายกว่าเยอะเลยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปติดตั้งแล้วเราไปดูว่าความแตกต่างของการใช้งานระหว่าง2ตัวนี้นะครับเป็นยังไงส่วนเสาที่เราจะใช้ในคลิปนี้ก็คือเหล็กกล่องชุบกาวาไนท์นะครับขนาด 2x2 นิ้วที่ปลายเสาด้านฐานนะครับเราก็จะเจาะรูโดยที่รูหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่24เซนนะครับตอนที่เจาะเนี่ยเราก็ใช้ตะปูคอนกรีตตอกให้เป็นรอยก่อนแล้วก็จะเจาะง่ายนะครับแล้วเราก็ใช้หัวเจดีนะครับตรงนี้ให้สังเกตว่ารูที่12เซนกับรูที่24เซนจะเจาะคนละข้างกันนะครับสรุปเจาะ4รูนะครับเพื่อให้สอดได้ทะลุอย่างนี้เลยแล้วก็แท่งเหล็กเส้นนะครับแท่งยาว27เซนแล้วก็แท่งสั้น23เซนนะครับส่วนด้านหัวเสาผมเอาเหล็กฉากรูหนา 1.8 ยาว40เซนติเมตรนะครับมาเชื่อมเข้าไปตรงนี้ตรงส่วนที่เป็นรูพวกนี้นะครับแล้วก็เอาเทปอลูมิเนียมมาแปะไว้ซะแล้วเราก็พ่นด้วยอะคริลิกแลกเกอร์สีดำด้านโดยเฉพาะจุดที่เราเจาะนะครับเพื่อเป็นการกันสนิมด้วยโอเคแล้วก็เตรียมเป็นผ้าใบพลาสติกแล้วก็ปูบนพื้นที่ค่อนข้างเรียบหน่อยนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นถัง18ลิตรนะครับที่ผมใช้ประจำเลยตอนหล่อเสานะครับในที่นี้เราก็เอาถังใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เหล็กเส้นนะครับเส้นสั้นเนี่ยก็เอาไว้รูบนแล้วก็เส้นยาวนะครับเอาไว้รูล่างแล้วก็ตั้งเสาเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเหล็กเส้นก็จะเป็นกากบาทกันอยู่คราวนี้เราก็เอาไม้ไผ่สัก4ท่อนเอามาค้ำไว้รอบๆเลยนะครับโดยที่เราก็จะใช้เทปใสนี่แหละพันเอาไว้แล้วก็พันเอาไว้หลายๆรอบหน่อยนะครับแล้วก็ปรับให้ตรงทั้ง2ด้านนะครับด้านนี้กับด้านนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ตั้งตรงแล้วนะครับเราก็จะมาหล่อปูนเข้าไปที่ฐานของเรานะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะผสมปูนนะครับสรุปว่าเราใช้ปูนถังครึ่งทรายถังครึ่งแล้วก็หิน2ถังนะครับแล้วก็ใส่น้ำประมาณถังหนึ่งแล้วเราก็เทลงไปให้ความสูงเท่ากับตัวเหล็กอันบนตัวนี้นะครับ
แล้วก็เกลี่ยผิวหน้าให้เรียบหน่อยนะครับแล้วเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับตรงนี้ฝนตกบ่อยนะครับแล้วก็เอาหาพลาสติกมาคลุมเอาไว้หน่อยนะครับผมอันนี้หลังจากแห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้คราวนี้เราก็จะถอดถังออกมานะครับผมต้องเขย่ามันหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เรายังขยับได้นะครับอันนี้เรายังเอาถังออกมาได้นะครับโดยที่กดถังให้แบนๆแต่ว่าเราวางเปล่าๆแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปฝังดินเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราจะติดตัวสปอตไลท์เข้าไปนะครับเราต้องทำเป็นชุดติดตั้งขึ้นไปนะครับผมถึงจะติดบนเสาได้ง่ายๆนะครับก็เพื่อนๆอาจจะหล่อปูนที่จุดติดตั้งเลยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ของผมเนี่ยมันจะอยู่จุดที่หล่อยากนิดนึงก็เลยเอามาหล่อตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนไปใส่นะครับหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วเราก็ต่อสายเอาไว้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มเปิดตรงนี้เพื่อให้มันทำงานนะครับผมหลังจากที่เรากดปุ่มไฟก็จะติดขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วไฟมันก็จะดับแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนมันก็จะติดเองนะครับในการติดตั้งไฟถนนขึ้นไปกับเสาจะง่ายกว่าเยอะนะครับเพราะว่าชุดติดตั้งของมันมาทำมาให้พร้อมเลยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะติดตั้งได้กับเสาเหล็กกล่องขนาด2 คูณ 2 นิ้วหรือว่าเสากลมขนาด2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วนะครับตรงนี้เป็นข้อแตกต่างสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะซื้อไฟโซลาร์เซลล์ไปติดกับเสาเราก็อาจจะพิจารณาว่ามันมีชุดติดตั้งแบบง่ายๆมาด้วยหรือเปล่านะครับเราติดตั้งขึ้นเสาไปแล้วนะครับแล้วผมให้มันส่องไปคนละข้างกันคราวนี้ฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นไฟถนนฝั่งขวาก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูความต่างของการครอบคลุมพื้นที่ของโคมไฟแต่ละอันนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงโดยที่ผมจะปิดไฟสปอตไลท์ก่อนตอนนี้เหลือแต่ไฟถนนอย่างเดียวนะครับก็จะเห็นว่าเขาครอบคลุมพื้นที่มาด้านหลังเนี่ยได้ประมาณเมตรกว่าถึง2 เมตรนะครับผมแล้วก็พื้นที่ด้านหน้านะครับก็จะได้ประมาณ 3-4 เมตรแล้วผมก็เปิดสว่างสุดนะครับผมแล้วเราจะมาลองวัดค่าลักดูครับผมค่าลักที่ความสูง3 เมตรนะครับผมตอนนี้อยู่ที่32นะครับซึ่งก็ถือว่าสว่างกว่าไฟถนนปกติเยอะเลยนะครับผมแล้วคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นไฟสปอตไลท์นะครับตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างนะครับอันนี้ผมหันลงมาให้มันหันลงมาสุดๆแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าไฟสปอตไลท์นะครับก็จะสว่างมาข้างหลังแค่นิดเดียวเองนะครับผมจากเสาแต่ว่าความสว่างไปด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าไกลมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็ประมาณเกือบ10 กว่าเมตรได้ค่าลักได้ที่82นะครับผมก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าสเปคของตัวสปอตไลท์เนี่ยสูงกว่าของตัวไฟถนนอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเทียบกับตารางค่าลักนะครับก็เท่ากับพวกทางเดินในอาคารเลยก็ถือว่าสว่างมากๆนะครับแต่ว่ามีอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องคำนึงถึงนะครับถึงแม้ว่าไฟสปอตไลท์เนี่ยจะส่องได้ไกลแล้วก็กินพื้นที่ได้มากกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าหาไฟเนี่ยไฟมันก็จะส่องเข้าตาของเราพอดีนะครับผมทำให้เราตาพร่าได้ง่ายๆนะครับผมซึ่งสำหรับประเด็นนี้ไฟถนนจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าองศาของแสงนะครับมันเป็นการส่องลงมาที่พื้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่แสบตามากนะครับผมตอนที่เราเดินเข้าหาแสงเพราะฉะนั้นผมสรุปดังนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้แสงสว่างที่ครอบคลุมพื้นที่เยอะๆแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่นั้นตอนกลางคืนยกตัวอย่างเช่นในสวนแบบนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นไฟสปอตไลท์หรือว่าฝัดไลท์แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ไฟที่ส่องสว่างครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 3-4 เมตรติดตั้งบนเสาง่ายๆแล้วก็ติดตั้งในที่เรามีการใช้งานพื้นที่นั้นตอนกลางคืนด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นทางเข้าบ้านหรือว่าทางเดินในบ้านนะครับเราอาจจะพิจารณาเป็นไฟถนนแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนที่เราขับรถเข้ามาหรือว่าเดินเข้ามาในบ้านนะครับเราก็จะเห็นพื้นที่ได้ชัดกว่าตัวสปอตไลท์แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่3 ขีดนะครับส่วนไฟถนนอยู่ที่4 ขีดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้ากันประมาณตี 5 ถึงตี 5 ครึ่งนะครับแล้วดูว่ายังสว่างเท่าเดิมหรือเปล่านะครับผมโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 4 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ไฟก็ยังติดสว่างดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูปริมาณแบตเตอรี่กันนะครับตอนนี้ทางฝั่งไฟถนนก็ยังเหลืออยู่4 ขีดนะครับแล้วทางฝั่งไฟสปอตไลท์ก็ยังเหลืออยู่3 ขีดนะครับก็จะเห็นว่าโคมไฟทั้ง2ตัวก็ยังเหลือพลังงานในแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเกิน 50% ทั้ง2ตัวเลยแสงที่ได้เนี่ยมันก็ยังสว่างทั่วบริเวณอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:34 นะครับก็ดับไปทั้ง2 ดวงแล้วสำหรับตอนที่จะไปติดตั้งจริงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเสาเนี่ยไปลงหลุมแล้วก็เอาไฟแยกกันนะครับผมไปติดกันคนละที่นะครับผมสำหรับไฟโซลาร์เซลล์ทั้ง2ตัวนี้ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ